ชุดไทยเป็นชุดประจำชาติไทยที่มีเอกเฉพาะไม่เหมือนชาติอื่นๆแต่ปัจจุบันชุดไทยอาจมิได้เป็นที่รู้จักมากนักเนื่องจากยุคสมัยที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วผู้คนส่วนใหญ่ต่างหลงในวัฒนธรรมต่างชาตินิยมแฟชั่นการแต่งกายที่ค่อนข้างทันสมัยจึงทำให้ชุดไทยถูกลดความสำคัญลงในที่สุดแต่ถึงอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าชุดไทยอาจมิถูกใส่ในชีวิตประจำวันทุกๆวันแต่ชุดไทยได้ถูกนำมาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยที่ใส่ในวันสำคัญต่างๆในวันแต่งงานซึ่งชุดไทยนั้นถือกำเนิดขึ้นได้เป็นเพราะนิยมสืบเนื่องมาจากที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำริและทำการส่งเสริมผ้าไทยอย่างจริงจังจนเกิดเป็นเครื่องแต่งตัวที่เป็นมาตรฐานและเป็นชุดประจำชาติไทยที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์อันงดงามด้วยลวดลายไทยที่อ่อนช้อยปักและทอลงบนผืนผ้าอย่างงดงามชุดไทยเรือต้นชุดไทยบรมพิมานชุดไทยยมรินทร์ชุดไทยจิตรลดาชุดไทยจักรพรรดิชุดไทยจักรีชุดไทยศิวาลัยและชุดไทยดุสิตซึ่งเป็นชุดไทยพระราชนิยมที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นเครื่องแต่งกายที่งดงามมากชื่อแต่ละชุดที่ใช้เรียกก็จะมีลักษณะการตัดเย็บก็ออกแบบที่สวยเด่นแตกต่างกันไปอยู่ที่ความชอบของบุคคลที่สวมใส่ว่าชอบชุดแบบไหนโดยคนไทยนิยมใช้เนื่องในโอกาสและพิธีการที่เป็นทางการเช่นงานเข้าเฝ้างานราตรีในต่างประเทศงานแต่งงานของคนไทยและพิธีกรรมสำคัญในสังคมชั้นสูง Thai dress is the national costume of Thailand. With unique characteristics unlike other nations but nowadays, Thai costumes may not be very well known. Due to the rapidly changing era most people are fascinated by foreign cultures. Popular fashion dress that is quite modern as a result, the Thai dress was eventually reduced in importance. But nevertheless although Thai costumes may not be worn in everyday life, Thai costumes have been adopted as a national identity. Worn on important days on the wedding day in which the Thai dress was born it is because of the popularity that comes from the Queen. Her Majesty the Queen His Majesty had a royal initiative and actively promote Thai fabrics until becoming a costume standard and is the national costume of Thailand that indicates the unique beauty. With delicate Thai patterns. Beautifully embroidered and woven onto the fabric Thai boat dress Thai Boromfaman dress Thai Amaran dress Thai Chitlada dress Thai Emperor dress, Thai Chakri dress.